วันนี้แม่จะพาเราทำเมนูที่หลายบ้านต้องเคยกินตอนเด็กๆ ไข่พะโล้บ้านๆหอมกลิ่นเครื่องเทศ มาดูกันครับว่าแม่เตรียมอะไรไว้บ้าง สวัสดีครับ และนี่คืออร่อยดีกินหวานจากครัวแม่หวานถึงโต๊ะอาหารคุณก่อนอื่นเลยเราจะเริ่มจากสามเกลือคู่ครัวไทยกันก่อนโขลกรากผักชีกระเทียมไทยพริกไทยเม็ดให้ละเอียดนะครับถ้าโขลกไม่ละเอียดพอไปต้มแล้วมันจะลอยฟ่องขึ้นมาไม่สวยเลยต่อมาเตรียมไข่กันครับเลือกใช้ไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้แนะนำให้ใช้ไข่ที่ไม่สดเกินไปเพื่อให้ปอกง่ายขึ้นหากไข่แช่เย็นให้นำออกมาวางที่อุณหภูมิห้องประมาณ30นาทีเติมน้ำลงไปในกระทะให้พอท่วมไข่ใส่เกลือป่นไปประมาณ1ช้อนโต๊ะเพื่อช่วยให้เปลือกไข่ไม่แตกและปอกง่ายเราสามารถใส่น้ำส้มสายชูเล็กน้อยเพื่อช่วยให้ไข่แดงไม่แตกขณะต้มวางไข่ลงในน้ำเย็นในกระทะยังไม่ต้องเปิดไฟเปิดไฟกลางถึงแรงรอจนน้ำเริ่มเดือดเมื่อเริ่มมีฟองอากาศที่ก้นกระทะใช้ทัพพีคนไข่เบาๆในทิศทางเดียวกันประมาณ1นาทีเพื่อให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางหลังจากนั้นลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนอ่อนพอน้ำเริ่มเดือดสำหรับไข่ที่อุณหภูมิห้องต้มต่ออีก 5-6 นาทีสำหรับไข่ที่แช่เย็นต้มต่ออีก 9-10 นาทีเมื่อครบเวลานำไข่ออกจากหม้อแล้วแช่ลงในน้ำเย็นทันทีเพื่อหยุดการสุกและช่วยให้ปอกง่ายรอจนไข่เย็นลงแล้วจึงปอกเปลือกมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะใช้วัตถุดิบอะไรบ้างเต้าหู้แข็งทอดซี่โครงหมูโปยกั๊กอบเชยข่าแกะน้ำตาลโตนดน้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายผักชีไว้โรยหน้าน้ำมันรำข้าวเกลือพร้อมแล้วเราไปดูแม่ลงมือทำกันเลยครับเปิดเตาใช้ไฟกลางแล้วคั่วโป๊ยกั๊กกับอบเชยให้หอมก่อนเสร็จแล้วพักไว้ครับเติมน้ำมันรำข้าวนิดหน่อยใส่3เกลือที่เราโขลกไว้ลงไปผัดเลยใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับระวังไหม้ผัดให้หอมฟุ้งหอมจริงๆครับนี่แหละหัวใจพะโล้ของแม่พอ3เกลือเริ่มหอมแล้วใส่น้ำตาลโตนดลงไปเลยครับผัดช้าๆใช้ไฟอ่อนให้น้ำตาลละลายสีจะเริ่มเข้มขึ้นกลิ่นจะหอมขึ้นเรื่อยๆต้องคอยคนให้ทั่วอย่าให้น้ำตาลไม่ที่ขอบกระทะผัดให้สีเข้มเพื่อให้น้ำพะโล้มีสีสวยใส่ข่าแก่ลงไป
จากนั้นใส่โป๊ยกั๊กกับอบเชยที่คั่วไว้กลิ่นหอมโชยมาสุดๆครับโอเคแล้วใส่ซี่โครงหมูลงไปเลยครับปรุงรสด้วยน้ำเปล่าซีอิ๊วขาวคลุกเคล้าให้เข้ากันทั่วๆใช้ไฟกลางนะครับเทคนิคเล็กๆถ้าทำพะโล้ล่วงหน้าสัก1 มื้อจะอร่อยขึ้นอีกเยอะเลยครับเพราะรสชาติจะซึมเข้าเนื้อหมูกับเต้าหู้มากกว่าเดิมผัดจนหมูเคลือบเครื่องดีแล้วเทใส่หม้อที่เตรียมไว้เลยครับเทน้ำล้างครกลงในกระทะตามด้วยน้ำเปล่า1 ลิตรกับปริมาณให้น้ำท่วมส่วนผสมทั้งหมดพอดีใส่เต้าหู้ทอดและไข่ต้มลงในหม้อเติมน้ำตาลทรายลงในหม้อเพื่อให้หวานแหลมขึ้นต้มน้ำให้เดือดแล้วเทลงในหม้อยกหม้อขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงเคี่ยวจนน้ำเดือดดีแล้วค่อยปิดไฟลงเป็นไฟกลางครับใส่ผักชีลงไปคนให้เข้ากันดีคนก้นหม้อเป็นระยะระวังติดหม้อด้วยนะครับกลิ่นเครื่องเทศนี่หอมมากเลยครับสีก็ออกมาสวยเข้มถ้ามีฟองลอยหน้าก็ช้อนทิ้งไปนะครับน้ำจะใสและน่าทานขึ้นพอเดือดได้ที่เราก็มาชิมรสกันครับเค็มหวานต้องพอดีกลมกล่อมแม่บอกเสมอว่าทำอาหารต้องชิมเองจะดีที่สุดจะได้รสชาติที่เราชอบแล้วก็อร่อยตามแบบบ้านเราพอได้รสที่ถูกใจแล้วก็เบาไฟให้พอดีถ้าน้ำงวดไปก็เติมน้ำเพิ่มได้ครับแล้วอย่าลืมช้อนฟองออกผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงพะโล้หม้อนี้ก็หอมฟุ้งไปทั้งครัวเลยครับซี่โครงหมูนุ่มเต้าหู้ดูดซึมน้ำพะโล้เต็มที่สีสันก็สวยน่าทานเสร็จเรียบร้อยครับปิดไฟได้เลยลองทำกันดูนะครับขั้นตอนอาจจะเยอะนิดหน่อยแต่รับรองว่าคุ้มค่าความอร่อยแน่นอนขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอร่อยดีกินหวานแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสูตรอร่อยจากแม่ในคลิปต่อไปวันนี้ผมและแม่วาขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับติดตามแม่วาไว้เดี๋ยวมีของอร่อยมาฝากอีกนะ